Welcome to 100 Sentence Structures ยินดีต้อนรับสู่ 100 โครงสร้างประโยคภาษาอังกฤษ Sentence Structure Number 43 Good at เก่ง Subject Auxiliary Very Good at verb-ing You are very good at speaking English คุณพูดภาษาอังกฤษเก่งมาก He is very good at cooking เขาทำอาหารเก่งมาก Make a sentence Comment with your sentence and I will check it for you ต่อไปนี้ให้คุณลองแต่งประโยคตามโครงสร้างประโยคนี้นะครับแต่งเสร็จแล้วสามารถฝากประโยคของคุณเป็นคอมเมนต์ข้างล่างวิดีโอนี้และผมก็จะเช็คดูแล้วก็แก้ไขนะครับถ้าจำเป็น Support me ถ้าคุณชอบติดตามช่องนี้และอยากจะให้ผมทำวิดีโอแบบนี้มากขึ้นไปเรื่อยๆผมขอนำเสนอ4วิธีทางที่คุณสามารถสนับสนุนอุดหนุนผลงานของผมในช่องนี้นะครับ Like Share and Comment สั่งซื้อหลักสูตรหนังสือ English by Chris สมัครเรียนออนไลน์คอร์สที่ EnglishbyChris.com เรียนพิเศษกับผมติดต่อ Line ID @teacherchris หรือค้นหา Facebook English by Chris Thanks for your support ขอบคุณที่สนับสนุนผมนะครับ